ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับการจูนและเบิ้ลให้ฟังเสียงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามอยู่แล้วก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณครับ